สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้อาวุธของรัสเซียมีลักษณะที่อึดถึกแข็งแกร่งและมีความเป็นชายชาตรีทำให้แฟนคลับอาวุธรัสเซียมีอยู่มากพอสมควรวันนี้เราก็เลยจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์โจมตี KA-50 กับ 52 ที่รัสเซียพัฒนาขึ้นเพื่อเป็นคู่ปรับกับเฮลิคอปเตอร์โจมตีอาปาเช่ของสหรัฐอเมริกากันค่ะก่อนอื่นเรามาดูเบื้องหลังของการพัฒนากันก่อนค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เคยดูคลิปของทางช่องที่เกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์ Mi-24 Hight มาก่อนก็จะทราบว่ากองทัพโซเวียตได้พบปัญหาของเฮลิคอปเตอร์ Mi-24 Hight ในสงครามอัฟกานิสถานจึงได้เริ่มพัฒนาเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่มีความสามารถในการอยู่รอดสู่และเชี่ยวชาญในการโจมตีเพื่อต่อกรกับเฮลิคอปเตอร์อาพาเช่ของสหรัฐอเมริกาการพัฒนาเฮลิคอปเตอร์โจมตีรุ่นใหม่เพื่อทดแทน Mi-24 นั้นดำเนินการในรูปแบบการแข่งขันระหว่าง 2 บริษัทนั่นก็คือ MIL ได้พัฒนา Mi-28 Hawk ส่วน Kamov ได้พัฒนา Ka-50 Mi-28 Hawk เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่พัฒนาขึ้นโดยใช้ Mi-24 Hight เป็นพื้นฐานกล่าวอย่างง่ายๆก็คือเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ตัดฟังก์ชันการขนส่งออกจาก Mi-24 Hight และเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีภาคพื้นดินโดยมีแนวคิดในการพัฒนาคล้ายคลึงกับเฮลิคอปเตอร์อาพาเช่ของสหรัฐอเมริกาในทางตรงกันข้าม Ka-50 Black Shark ได้ใช้แนวคิดการออกแบบที่แตกต่างจาก Mi-28 โดยใช้แนวคิดที่ถือว่าเป็นนวัตกรรมในเวลานั้นทีนี้มาต่อที่ลักษณะจำเพาะกันนะคะดังที่ท่านผู้ชมได้เห็นในวิดีโอลักษณะเด่นของเฮลิคอปเตอร์ Ka-50 คือมีโรเตอร์ 2 ชุดซึ่งแตกต่างจากเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปและไม่มีใบพัดหางเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปใช้โรเตอร์หลักเพียงตัวเดียวเพื่อสร้างแรงยกและแรงขับเคลื่อนที่จำเป็นสำหรับการบินแต่มีปัญหาคือทิศทางของเฮลิคอปเตอร์จะเบี่ยงเบนไปตามทิศทางของการหมุนของโรเตอร์หลักดังนั้นจึงต้องติดใบพัดหางที่ท้ายเฮลิคอปเตอร์เพื่อหักล้างแรงบิดที่เกิดจากใบพัดหลักทำให้เฮลิคอปเตอร์สามารถบินตรงได้และในขณะเดียวกันก็ใช้สำหรับเปลี่ยนทิศทางซ้ายขวาในระหว่างการลอยตัวอยู่กับที่เมื่อมองดูที่ Ka-50 คุณจะเห็นได้ว่าใช้ระบบที่เรียกว่าระบบใบพัดหลัก2ชุดบนแกนรวมกันแต่หมุนกันคนละด้านโดยมีใบพัดหลัก2ตัวการออกแบบนี้ทำให้ใบพัดทั้ง2หมุนในทิศทางตรงกันข้ามซึ่งแก้ปัญหาการเบี่ยงเบนทิศทางที่เกิดขึ้นเมื่อใช้ใบพัดเพียงตัวเดียวด้วยเหตุนี้จึงไม่จำเป็นจะต้องมีใบพัดหางที่ท้ายเฮลิคอปเตอร์การไม่มีใบพัดหางนี้เป็นข้อได้เปรียบในแง่ของการเพิ่มความสามารถในการอยู่รอดเนื่องจากส่วนฐานเป็นจุดอ่อนที่สุดของเฮลิคอปเตอร์จะไม่เสี่ยงต่อการถูกโจมตีจากอาวุธต่อต้านอากาศยานของฝ่ายตรงข้ามนอกจากนี้เฮลิคอปเตอร์ที่ใช้ระบบดังกล่าวนี้จะมีความคล่องตัวและเสถียรภาพสูงกว่าเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้ใบพัดเดี่ยวและมีความทนทานต่อลมแรงเป็นพิเศษด้วยเหตุนี้ Ka-50 ซึ่งติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ป2เครื่องจึงมีความเร็วสูงสุด320กิโลเมตรต่อชั่วโมงและในขณะดิ่งลงสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง390กิโลเมตรต่อชั่วโมงแม้จะไม่ถึง400กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ลิงซ์ทำได้แต่ก็ถือว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่มีความคล่องตัวสูงที่สุดอีกหนึ่งลักษณะเด่นของ Ka-50 คือเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่นั่งเดี่ยวโดยทั่วไปแล้วเฮลิคอปเตอร์โจมตีมักจะเป็นแบบ2ที่นั่งสำหรับนักบินและผู้ควบคุมอาวุธแต่ Ka-50 ถูกออกแบบให้เป็นแบบที่นั่งเพียงคนเดียวเหมือนเครื่องบินรบบริษัท Kamov ได้พัฒนา Ka-50 ให้เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่นั่งเดี่ยวโดยใช้ระบบอัตโนมัติที่ทำให้นักบินคนเดียวสามารถควบคุมการบินและการโจมตีภาคพื้นดินได้พื้นที่ว่างที่เกิดขึ้นจากการออกแบบนี้ถูกนำไปใช้เพื่อเพิ่มเกราะป้องกันเพื่อช่วยเพิ่มความสามารถในการอยู่รอดเมื่อพิจารณาความสามารถในการป้องกันของ Ka-50 เพิ่มเติมพบว่า 35% ของโครงสร้างใช้วัสดุผสมที่ใช้ในรถถังส่วนสำคัญเช่นถังน้ำมันเครื่องยนต์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้รับการป้องกันด้วยแผ่นเกราะ2ชั้นสามารถทนต่อกระสุนปืนใหญ่ขนาด23 มม. ของรัสเซียและปืนวอลแคนขนาด20 มม. ของสหรัฐกระจกกันกระสุนในห้องนักบินสามารถทนต่อปืนขนาด 12.7 มม. ได้ความสามารถในการป้องกันนี้เหนือกว่าเฮลิคอปเตอร์โจมตีอาปาเช่ของสหรัฐและมีเพียง Mi-28 ซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีของรัสเซียเช่นกันที่มีระบบการป้องกันใกล้เคียงกัน Ka-50 มีข้อได้เปรียบที่เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือมีการติดตั้งที่นั่งดีดตัวของนักบินเหมือนกับในเครื่องบินรบโดยทั่วไปแล้วเฮลิคอปเตอร์จะไม่มีการติดตั้งที่นั่งดีดตัวของนักบินเนื่องจากมีใบพัดอยู่ด้านบนแต่ Ka-50 ได้รับการออกแบบให้มีปุ่มกดหนีฉุกเฉิน
ใบพัดและโรเตอร์ด้านบนของเฮลิคอปเตอร์จะแยกออกจากนั้นก็จนที่นั่งดีดตัวก็จะถูกดีดออกมาด้วยเหตุนี้เมลผู้ผลิต MI-28 ซึ่งเป็นคู่แข่งจึงอ้างว่าเป็นเทคโนโลยีที่ไม่เสถียรอย่างมากเนื่องจากเมื่อที่นั่งถูกดีดออกโรเตอร์จะถูกทำลายและลอยไปไกลถึง35 เมตรซึ่งอาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อฝ่ายเดียวกันได้ดังนั้นในหลักนิยมทางยุทธวิธีของรัสเซียจึงกำหนดให้ KA-50-52 ต้องรักษาระยะห่างที่ปลอดภัยในระหว่างการปฏิบัติการเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับเครื่องบินฝ่ายเดียวกันที่บินเป็นหมู่เนื่องจากใบพัดโรเตอร์ที่แยกออกมาเมื่อมีการดีดตัวทำงานในปี 2022 สงครามรัสเซียยูเครน KA-52 ถูกยิงตกด้วยแมนแพทแต่ที่นั่งดีดตัวทำงานทำให้นักบินทั้งสองรอดชีวิตซึ่งเป็นการพิสูจน์ประสิทธิภาพในสถานการณ์จริงเมื่อพิจารณาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จะเห็นว่ามีการติดตั้ง HUD และ HMS ซึ่งใช้ในเครื่องบินรบการออกแบบ HMS นั้นเน้นไปที่การรับมือการต่อสู้ทางอากาศมากกว่าการโจมตีภาคพื้นดังนั้นเมื่อมองไปที่เฮลิคอปเตอร์ของข้าศึกระบบจะล็อกเป้าหมายและสามารถใช้ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศได้อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้แต่ก็ยังมีข้อจำกัดในการออกแบบที่รองรับนักบินได้เพียงคนเดียวทำให้การโจมตีเป้าหมายที่กำหนดไว้ล่วงหน้านั้นไม่มีปัญหาแต่สำหรับภารกิจที่ต้องบินต่ำเพื่อค้นหาและโจมตีเป้าหมายนั้นมีข้อจำกัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการติดตั้งอุปกรณ์ภาพความร้อนเพียงเครื่องเดียวซึ่งทำให้มีความเปราะบางในการปฏิบัติการตอนกลางคืนตอนนี้มาดูความสามารถในการติดตั้งอาวุธกันค่ะอาวุธหลักของ KA-50 คือปืนใหญ่ 2A42 ขนาด 30 มิลลิเมตรในกรณีของปืน M230 ขนาด 30 มิลลิเมตรแบบโซ่ที่ใช้ในเฮลิคอปเตอร์ Apache ถูกสร้างขึ้นมาเฉพาะสำหรับเฮลิคอปเตอร์ Apache ซึ่งมีขนาดเล็กกว่ากระสุน 30 มิลลิเมตรทั่วไปทำให้มีอนุภาพน้อยกว่าเล็กน้อยส่วนปืนกลขนาด 30 มิลลิเมตรที่ใช้ใน KA-50 นั้นเป็นรุ่นเดียวกับที่ใช้ในรถรบทหารราบ BMP นอกจากนี้ในกรณีของ Apache ป้อมปืนถูกออกแบบมาให้หมุนได้ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบในการโจมตีภาคพื้นแต่ KA-50 มีปืนกลแบบติดตั้งอยู่กับที่สามารถหมุนขึ้นลงได้ 30 องศาและหมุนไปทางขวาได้ 15 องศาแม้ว่าจะเสียเปรียบในการโจมตีภาคพื้นแต่ก็มีข้อดีคือมีการสั่นสะเทือนน้อยซึ่งเป็นประโยชน์ในการต่อสู้ทางอากาศนอกจากนี้ KA-50 ยังสามารถติดตั้งอาวุธประจำเครื่องได้แก่จรวดขนาด 57 มม และ 80 มม และขีปนาวุธต่อต้านรถถัง AT-16 จำนวน 12 ลูกซึ่งใช้หัวลบแบบเทนเดมและยังมีระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์โดยมีพิสัยการยิง 10 กิโลเมตรอย่างไรก็ตามเนื่องจากขีปนาวุธที่ใช้ไม่ใช่ระบบ Fire and Forget คือยิงแล้วลืมจึงสามารถโจมตีได้เป้าหมายได้เพียง 2 เป้าหมายในคราวเดียวทำให้ความสามารถในการโจมตีหลายเป้าหมายด้อยกว่าขีปนาวุธ Hellfire ของ Apache ที่สามารถโจมตีหลายเป้าหมายพร้อมกันได้ KA-50 ยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ R-60M และ R-73 โดย R-73 ที่นาโต้เรียกว่า Archer เป็นขีปนาวุธนำวิถีด้วยอินฟราเรดระยะใกล้ที่มีหัวฉีดปรับทิศทางแรงขับทำให้มีความคล่องตัวสูงและเมื่อใช้ร่วมกับ HMS ที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ทำให้นักบินสามารถล็อกเป้าหมายได้เพียงแค่มองไปที่เป้าหมายและสามารถโจมตีได้ในทุกทิศทางซึ่งถือว่าเป็นขีปนาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงมากโอกาสที่แสดงประสิทธิภาพของขีปนาวุธ R-73 ได้รับการเปิดเผยเกิดขึ้นหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตและการรวมประเทศของเยอรมนีตะวันออกและตะวันตกเมื่อกองทัพสหรัฐได้รับเครื่องบินรบมิก 29 ของโซเวียตที่เยอรมนีตะวันออกครอบครองอยู่พวกเขาจึงทำการทดสอบประสิทธิภาพของมิก 29 โดยการจัดทำการรบจำลองกับ F-16 ผลปรากฏว่ากองทัพสหรัฐต้องตกใจเมื่อพบว่า F-16 พ่ายแพ้กับมิก 29 อย่างต่อเนื่องเนื่องจากขีปนาวุธ R-73 ด้วยเหตุนี้กองทัพสหรัฐจึงได้พัฒนาขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้ AIM-9X ขึ้นมาด้วยเหตุนี้เอง KA-50 จึงทำให้มีความรู้สึกว่าเป็นเครื่องบินรบมากกว่าเฮลิคอปเตอร์ต่อไปเราจะมาดูกันว่า KA-52 ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนาต่อยอดมาจาก KA-50 นั้นมีลักษณะอย่างไร KA-52 มีชื่อว่า Alligator เป็นเฮลิคอปเตอร์แบบ 2 ที่นั่งแต่การพัฒนาเป็นแบบ 2 ที่นั่งนั้นไม่ได้เกิดจากปัญหาของรุ่นที่นั่งเดี่ยวแต่เป็นการพัฒนาเพื่อวัตถุประสงค์ในการบัญชาการการรบหรือการลาดตระเวนในภารกิจที่มีอัตราส่วน 4:1 หรือ 5:1 เช่นเดียวกับ Apache Longbow ที่ติดตั้งเรดาร์คลื่นมิลลิเมตรดังนั้น KA-52 จึงอาจเรียกได้ว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ Apache Longbow ของรัสเซีย KA-52 ยังได้รับการติดตั้งอาวุธเพิ่มเติมหลายอย่างเช่นระบบค้นหาและเล็งเป้าหมายแบบโทรทัศน์
เครื่องวัดระยะด้วยเรดาร์คลื่นมิลลิเมตรเรดาร์ย่าน L และกล้องถ่ายภาพความร้อนหลายตัวอย่างไรก็ตามในขณะที่เรดาร์คลื่นมิลลิเมตรของ Apache Longbow ถูกติดตั้งไว้บนเหนือใบพัดหลักส่วน KA-50 กลับติดตั้งเรดาร์ไว้ที่จมูกเครื่องเหมือนเครื่องบินรบทำให้ส่วนหน้าของมันคล้ายกับเครื่องบินรบเรดาร์ที่ติดตั้งเหนือใบพัดหลักเป็นเรดาร์ย่าน L ซึ่งสามารถตรวจจับเครื่องบินรบได้ในระยะ 15 กิโลเมตรและตรวจจับขีปนาวุธได้ในระยะ 5 กิโลเมตรปัจจุบันมีแผนที่จะเปลี่ยนเรดาร์คลื่นมิลลิเมตรเป็นเรดาร์ AESA โดย KA-50 ที่ผลิตใหม่จะไม่ติดตั้งเรดาร์ย่าน L อีกต่อไปและบางส่วนกำลังได้รับการปรับเปลี่ยนให้เป็นเรดาร์ AESA ตามที่ทราบกันอีกหนึ่งลักษณะเด่นของ KA-52 คือความสามารถในการติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่พื้น Hermes A ที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะ 15-20 กิโลเมตรขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ KH-25 ขีปนาวุธล่อนขนาดเล็กและแม้แต่ขีปนาวุธต่อต้านเรือ KH-35 แบบฮาพูนทำให้มีขีดความสามารถในการบรรทุกอาวุธสูงที่สุดในโลก KA-52 และ KA-50 มีโครงสร้างและระบบที่เหมือนกันประมาณ 85% สำหรับรุ่นส่งออกของ KA-52 นั้นเพื่อให้ง่ายต่อการส่งออกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่น GPS และระบบนำทางได้ถูกเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ของฝรั่งเศสแทนที่จะเป็นของรัสเซียทำให้สามารถติดตั้งอาวุธของชาติตะวันตกได้นอกจากนี้เพื่อแก้ข้อด้อยในเรื่องความสามารถในการโจมตีหลายเป้าหมายพร้อมกันเมื่อเทียบกับ Apache จึงสามารถติดตั้งขีปนาวุธสไปร์ของอิสราเอลซึ่งเป็นระบบ Fire and Forget ได้ปัจจุบันมีการผลิต KA-52 แล้วกว่า 100 ลำโดยใช้งานในกองทัพอากาศและกองทัพเรือรัสเซียรวมถึงกองทัพอากาศอียิปต์และเคยถูกใช้ในสงครามเชอร์เชนในปี 2001 และสงครามกลางเมืองซีเรียในปี 2015 ตามความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญการนำเฮลิคอปเตอร์โจมตีเข้าปฏิบัติการนั้นนั่นหมายความว่าได้มีการยึดครองน่านฟ้าแล้วดังนั้นโอกาสที่จะเกิดการต่อสู้ทางอากาศระหว่างเฮลิคอปเตอร์ในสถานการณ์จริงจึงแทบไม่มีเลยอย่างไรก็ตามหากเกิดการต่อสู้ทางอากาศระหว่างเฮลิคอปเตอร์โจมตีขึ้นจริงดูเหมือนว่า KA-52 ซึ่งมีสมรรถนะคล้ายกับเครื่องบินรบน่าจะมีความได้เปรียบมากที่สุดและท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรเขียนคอมเมนต์บอกกันได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์และการสนับสนุนช่องทุกช่องทางนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ